วัสดีครับอู๋สปินนายครับสวัสดีค่ะสู้ชิงค่ะคลิปนี้แน่นอนนะครับเราอยู่กันที่หน้า Apple Central World นะครับร้าน Apple แห่งที่ 2 ในประเทศไทยนะครับกำลังจะเปิดอย่างเป็นทางการในวันศุกร์ที่ 31 กรกฎาคมนี้แล้วทุกคนเห็นความตื่นเต้นบนสีหน้าของอูใช่ไหมคะนี่เป็นการที่แบบรู้สึกตื่นเต้นยิ่งกว่าวันแต่งงานของตัวเองอีกนะคะไม่ใช่ไม่ขนาดนั้น Apple Store แห่งนี้นะคะถือว่าเป็น Apple Store ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยค่ะเพราะว่าเพิ่งมีแค่ 2 ที่ถูกต้องพูดอีกก็ถูกอีกนะคะสาขาแรกอยู่ที่ Apple Icon สยามนะครับเปิดตัวไปเมื่อปลายปี 2018 ที่ผ่านมาและมาถึงปลายเดือนกรกฎาคม 2020 นะครับก็ถึงเวลาที่จะเปิดสาขาที่ 2 แล้วใช่และที่พวกเรายืนตรงนี้นะคะก็คือหนึ่งในทางเข้าที่สามารถนำไปสู่ประตูที่จะเข้าไปใน Apple Store ได้ซึ่งก็จะเชื่อมกับทางเดิน Skywalk BTS ใช่ครับ Apple Central World จะมีทางเข้าหลักอยู่ 2 ทางด้วยกันนะครับก็คือที่เราอยู่ตรงนี้คือสามารถเชื่อมจากสถานี BTS เดินผ่าน Skywalk แล้วก็เข้าประตูนี้ได้เลยกับอีกทางหนึ่งนะครับจะอยู่ชั้นล่างก็คือเป็นชั้นเดียวกันกับทางเข้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์ที่เดี๋ยวเราพาไปดูเหมือนกันตอนนี้เรารอเวลาที่จะเข้าไปในร้านอยู่นะคะตามปกติแล้วเนี่ยวันแรกที่มีการเปิดให้สื่อมวลชนเข้าไปก็จะต้องเห็นว่าตามธรรมเนียมจะมีพนักงานใช่ไหมที่จะมายืนเป็น2แถวแบบ2ข้างทางแล้วก็จะปรบมือต้อนรับตอนประตูเปิดรวมถึงจะมีการไฮไฟว์เกิดขึ้นแต่ว่าในยุคนี้นะคะเป็นยุคที่ไม่ควรจะอยู่ใกล้กันเกินไปแล้วก็ไม่ควรจะไฮไฟว์กันด้วยเดี๋ยวต้องรอดูว่าเป็นยังไงนะครับไม่ใช่แค่วันสื่อมวลชนอย่างวันนี้นะครับแต่ว่าวันเปิดร้านวันแรกอย่างวันศุกร์ที่ 31 กรกฎาคมนี้เนี่ยก็จะมีบรรยากาศนี้เช่นเดียวกันแต่ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรารอดูพร้อมกันครับค่ะเปิดแล้วนะครับบรรยากาศจะต่างจากทุกครั้งที่ว่าเขาไม่มาเรียงต่อแถวกันแล้วเขากระจายตัวเป็นวงกลมเลยนะคะแล้วก็ยังปรบมือโห่ร้องกันเหมือนเดิมนะครับได้รับการต้อนรับจากอบอุ่นเหมือนเดิมต่อให้ไม่ได้มายืนเรียงแล้วก็ตบมือความรู้สึกขนลุกยังเหมือนเดิมทุกอย่างเธอมันยังมันยังรู้สึกว่าแบบได้รับการต้อนรับยังอบอุ่นมากๆเหมือนเดิมสุดยอดมากเรามาอยู่ใน Apple Store Central World แล้วนะคะที่อยู่ข้างหลังพวกเรานี่ค่ะก็คือเป็นดีไซน์ของร้านนะคะที่เรียกว่า Tree Canopy หรือว่าชั้นเรือนยอดใช่ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นเอกลักษณ์หลักที่สุดที่โดดเด่นที่สุดของสาขา Apple Central World แห่งนี้เลยเขาต้องการทำให้ตรงกลางหรือรวมถึงเนี่ยชั้น2ตรงนี้เนี่ยเราจะมองเห็นเหมือนกับเป็นต้นไม้ตรงกลางเนี่ยเป็นลำต้นใช่ซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นดีไซน์ที่ฉลาดมากเพราะว่าตรงแกนกลางตรงนี้เป็นโครงสร้างของอาคารนี้ด้วยเราจะเห็นว่ารอบๆทั้งหมดวงกลมเนี่ยไม่มีเสาเลยคือเสาจริงๆมันก็อยู่ข้างในแต่พอไม่เห็นนะมันทำให้รู้สึกว่าร้านโปร่งมากๆแล้วก็เป็นกระจกโค้งรอบทิศทางที่สามารถมองเห็นวิวได้แบบว่าจากทุกด้านรวมถึงจากข้างนอกด้วยก็มองเห็นร้านนี้ได้จากทุกด้านเหมือนกันใช่อันนี้เป็น Apple Store สาขาเดียวในโลกเลยนะที่สามารถมองเห็นวิวได้แบบ360องศาดังนั้นเวลาเข้ามามันจะรู้สึกแบบปลอดโปร่งมากๆรวมถึงแผ่นไม้ที่เขาใช้เนี่ยมันจะเป็นไม้ที่แบบต่อกันหมดเลยนะคือเป็นแผ่นๆแต่ว่าเรียงต่อกันเพื่อให้ได้โฟลว์ของต้นไม้มาดูใกล้ๆไหมมันไม่ได้ถูกเรียงขึ้นไปแบบต่อกันแบบเชื่อมกันขึ้นไปพอดีแต่ว่ามันโค้งออกมาด้วยคือแบบมีลักษณะความโค้งของแต่ละแผ่นไม้แล้วไม้แต่ละแผ่นก็โค้งโอบรับตัวเสาโครงสร้างอาคารตรงกลางด้วยดังนั้นแต่ละแผ่นก็ต้องถูกออกแบบมาว่าจะอยู่ตรงไหนใช่ป่ะอยู่ตรงนี้ความโค้งต้องประมาณเท่านี้เขาบอกเขาใช้การออกแบบจากสวิตเซอร์แลนด์เลยนะคือต้องบอกว่าอันนี้ต้องเข้ามาดูใกล้ๆจริงๆแล้วจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่ธรรมดาเพราะว่าลองอิมเมจินว่าไม้แผ่นหนึ่งตรงนี้เนี่ยคือยาวมากนะแต่ว่ามันถูกตัดมาโค้งเพื่อเข้ากับเสานี้ได้ใช่อันนี้เป็นดีไซน์เดียวด้วยนะของ Apple Store ที่เป็นแบบ Tree Canopy แบบนี้คือต้องมาดูที่นี่ที่เดียวเท่านั้นในตอนนี้นอกจากนี้เขายังฝังสิ่งที่จำเป็นสำหรับอาคารที่จะปกติเราจะเห็นอยู่บนเพดานอย่างเช่นพวกสปริงเกิลดับเพลิงลำโพงโครงสร้างไฟต่างๆเนี่ยอยู่บนแผ่นไม้หลังคาตรงนี้ทั้งหมดเลยฝังแบบเนียนๆไปเลยโดยที่ไม่รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของร้านไปเลยเนาะอันนี้เป็นจุดเด่นมากๆที่จะต้องมาถึงในร้านปุ๊บมาดูอันนี้ก่อนเลยนะคะ Tree Canopy อีกหนึ่งอย่างที่สวยมากๆในร้านนะคะก็คือลิฟต์ทรงกระบอกนี้ใช่คือดูเผินๆตอนแรกเนี่ยจะไม่รู้ว่าเป็นลิฟต์เพราะว่าเราจะคุ้นเคยกับลิฟต์ที่เป็นแบบกระจกลิฟต์แก้วใช่ไหมใช่อันนี้เนี่ยเป็นลิฟต์ทรงกระบอกที่หุ้มด้วยสแตนเลสสตีลแล้วขัดเงาแบบเรามาส่องหน้าได้เลยคือเป็นกระจกได้เลยนะครับเดี๋ยวเรากดให้ดูจริงๆแล้วลิฟต์นี้ก็จะไปถึงทุกชั้นเลยนะครับสาขานี้เนี่ยถ้าเกิดดูจากข้างนอกจะรู้สึกว่ามี2ชั้นแต่ความจริงแล้วมี3ชั้นด้วยกันนะครับก็คือชั้นนี้เรียกว่าชั้น2ชั้นหลักที่อยู่ตรงทางเข้าเดียวกับเซ็นทรัลเวิลด์คือชั้น1แล้วก็จะมีชั้นใต้ดินข้างล่างที่เดี๋ยวเราพาลงไปดูว่ามีอะไรบ้างได้เลยลิฟต์นี้นะคะ
เนื่องจากว่าขนาดไม่ได้ใหญ่มากประมาณแบบ1 เมตรดังนั้นในตอนนี้เนี่ยเขาจะขอให้เข้าไปแค่ครั้งละคนเท่านั้นก็ถ้าแยกกันมาก็อาจจะค่อยๆลงหรือไม่ก็เราแนะนำว่าจริงๆเดินบันไดก็ดีนะถ้าหากว่าไม่มีความยากลำบากในการที่จะแบบเดินขึ้นลงบันไดอะไรอย่างเงี้ยก็บันไดสวยมากนะครับอีกหนึ่งองค์ประกอบนะครับที่สำคัญมากๆของร้าน Apple ในปัจจุบันที่เปิดมาใหม่ๆทั้งหมดเลยเนี่ยก็คือหน้าจอขนาดใหญ่ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีอยู่ในหลายๆสาขาแล้วนะครับหน้าจอตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีไว้จัดกิจกรรม Today at Apple ซึ่งตอนนี้เนี่ยงดจัดอยู่เพราะว่าเป็นช่วงโรคระบาดนะครับแต่ว่าปกติแล้วก็จะมีกิจกรรมที่จัดที่แบบว่าโฟกัสตามกลุ่มต่างๆหรือว่ากลุ่ม Creative กลุ่มที่แบบสร้างสรรค์คอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็นแบบคนที่สร้างสรรค์เรื่องดนตรีคนที่ถ่ายภาพคนที่ตัดต่อวิดีโอหลากหลายสาขาเลยเซสชั่นที่จะมาสอนการใช้งานเบื้องต้นก็คือสอนผ่านหน้าจอนี้แหละรวมถึงหน้าจอนี้ยังเป็นพื้นที่ที่เรียกว่าฟอรัมตรงนี้เนี่ยก็จะมีคนมาเรียนรู้อะไรต่างๆได้ตอนนี้เขาจัดที่นั่งห่างกันนิดนึงใช่สิ่งที่น่าสนใจมากที่อู๋พูดถึงเมื่อกี้นะคะก็คือเซสชั่น Today at Apple ที่จะให้มีคนที่มีความเชี่ยวชาญในสาขาตัวเองมาสอนมาแนะนำอะไรต่างๆเนี่ยประเทศไทยนะคะ Apple Store ในไทยเนี่ยถือว่าทำสถิติเลยคนไทยชอบการเรียนรู้มากๆปีที่ผ่านมามีเซสชั่นเนี่ยถึง 4,000 เซสชั่นเธอขนาดมีสาขาเดียวนะปีที่แล้วเนี่ย Apple Icon สยามเนี่ยจัด Today at Apple ไป 4,000 กว่าครั้งเยอะที่สุดในโลกเลยอันนี้คือแบบว่า Amazing มากนะครับเขาก็เลยโฟกัสมากๆแล้วก็ของสาขานี้หน้าจอก็สวยงามจริงๆนะครับตอนนี้เขาโชว์เป็นโลโก้ดูนี่สิโลโก้ที่เป็นเขียนคำว่ากรุงเทพอยู่ภายในโลโก้ Apple อีกทีหนึ่งคือตอนแรกที่คนเห็นโลโก้นี้ครั้งแรกก็คือบนสติกเกอร์ที่หุ้มดำเอาไว้ทั้งหมดใช่ป่ะแล้วก็คนก็อาจจะสงสัยนะคะว่าไอ้โลโก้ที่อยู่ข้างนอกเนี่ยพอแกะออกไปแล้วว่ามันจะหายไปเลยหรือเปล่ามันมาอยู่ตรงนี้ในหน้าจอตรงนี้ซึ่งคล้ายๆกับตอนไอคอนสยามเหมือนกันตอนที่หุ้มเป็นตัว OR สุดท้ายก็มาอยู่บนหน้าจอเซสชั่นที่อยู่ในสาขานั้นๆนะครับดีเทลของหน้าจอนี้คือแบบว่าความละเอียดสูงมากๆคือถ้าเข้ามาดูใกล้ๆเอานิ้วจิ้มได้ไหมลองดูได้จริงเหรอแล้วก็ด้านข้างนี้เป็นลำโพงขนาดใหญ่นะครับเราพาลงไปดูชั้น1กันนะครับสิ่งที่ต้องพูดถึงก็คือบันไดที่โค้งอยู่รอบแกนต้นไม้นี้นะครับหลายคนคาดหวังว่าแบบร้าน Apple อ่ะจะเป็นบันไดกระจกใช่ไหมแต่ว่าสาขานี้เป็นบันไดที่ทำมาจากสแตนเลสดูใกล้ๆไหมมานั่งให้ดูเลยนะครับว่าทุกแผ่นเนี่ยจะทำมาจากสแตนเลสแผ่นเดียวคือสแตนเลสชิ้นเดียวชิ้นใหญ่ขนาดเท่าบันไดแต่ละขั้นนี้แหละนะครับแล้วก็ขัดเงาขึ้นมาเป็นบันไดแต่ละขั้นซึ่งสวยมากๆถ้าเกิดเราดูจากท้องบันไดช้อนขึ้นมามันเชฟโค้งสวยงามอธิบายไม่ถูกสิ่งที่เราชอบมากคือการที่ไม่มีเหลี่ยมคมๆเพราะบันไดนี่จะเป็นมันจะเป็นมนๆแบบนี้ใช่ป่ะซึ่งมันเข้ากันกับคอนเซ็ปต์ของการแบบอยู่ภายใต้ร่มไม้อย่างบอกไม่ถูกสุดๆนะอันนี้คือถือว่าแบบทำดีเทลมาได้ดีมากๆนะครับแล้วก็เข้ากันด้วยนี่เราบันไดที่เป็นสแตนเลสกันนะครับโค้งรอบต้นไม้ลงไปแต่ละชั้นมันสูงมากอะเพดานมันสูงก็จะใช้เวลาเดินลงไปนิดนึงใช่เป็นสโตร์ที่เราต้องมารีวิวแม้กระทั่งบันไดนะคะมาถึงชั้นล่างแล้วนะครับชั้น1ถ้าเกิดเรามองไปคือทางเข้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์เลยเป็นพื้นระดับเดียวกันเข้ามานะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นโซนที่คนเข้ามาช้อปปิ้งแหละมาดูสินค้าว่าแบบมาลองดู iPhone 11 เป็นยังไงมาลองใช้ Mac ดูมาลองใช้ Apple Watch ดูก็จะเป็นส่วนพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดเลยเป็นโปรดักต์โซนนะคะก็จะเห็นรายละเอียดว่าแบบมันโล่งสบายตามากแต่ละที่วางโปรดักต์ไว้เนี่ยก็จะมีตัวอักษรเขียนไว้ด้วยนะอย่างอันนี้ก็จะเขียนว่า iPhone 11ใช่ครับนี่ก็เราก็มาลองใช้งานกันได้เลยแต่ว่าไฮไลท์ที่สุดนะครับของโต๊ะแสดงโปรดักต์ของร้าน Apple เนี่ยก็คือดีเทลของเขาที่เขาทำได้คลีนมากๆแม้ว่าอุปกรณ์ทุกอย่างจะต้องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดใช่ไหมเราคาดหวังว่ามันจะมีสายไฟเต็มไปหมดเขาเก็บดีมากนะครับลองดูใต้โต๊ะพาดูใต้โต๊ะด้วยอ่ะไม่มีฮัลโหลไม่มีสายไฟไม่มีสายไฟเลยโต๊ะเลยนะครับคือจริงๆแล้วเขาก็ออกแบบมาให้สายไฟทั้งหมดเดินอยู่ในขาโต๊ะนี่แหละแต่คือแบบใส่ใจดีเทลไงว่าแบบเฮ้ยเนี่ยทำให้มันคลีนได้ขนาดนี้อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของทุกสาขาอยู่แล้วนะครับที่จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันคลีนแบบนี้ในช่วงสถานการณ์แบบตอนนี้นะคะเขาก็จะมีแอลกอฮอล์ที่จะประจำแต่ละโต๊ะเอาไว้ให้แล้วก็ทุกครั้งที่มีลูกค้ามาหยิบจับโปรดักต์เนี่ยก็จะมีการเช็คทำความสะอาดหลังจากที่ลูกค้าไปแล้วนะคะก็จะมั่นใจเรื่องความปลอดภัยทำอนามัยได้นี่เราก็สักหน่อยโปรดยืนห่างกัน2 เมตรจะมีป้ายเตือนด้วยนะคะเธอไปยืนห่างกัน2 เมตรตรงนู้นโต๊ะโปรดักต์ของชั้น1เนี่ยจะเป็นโต๊ะลักษณะนี้นะครับเรียงกันมาทั้งหมด12ตัวด้วยกันเป็นแบบแนวโค้งโอบล้อมแกนต้นไม้เหมือนกันนะครับแต่ว่าโต๊ะ2ตัวสุดท้ายตรงนี้จะไม่มีโปรดักต์โชว์อยู่ไปดูตรงนั้นกันนะคะโต๊ะโปรดักต์ที่เรียงต่อกันมานะคะก็จะมีตัวนี้นะคะ2ตัวตรงนี้ที่จะเป็นโต๊ะของ Genius นะคะซึ่งก็เป็นเหมือนกับให้คำปรึกษาให้คำแนะนำลูกค้าแบบตัวต่อตัวสามารถที่จะมาคุยเพื่อสอบถามสิ่งที่อยากรู้เกี่ยวกับโปรดักต์ได้ใช่ครับเพิ่งซื้อ iPhone มาใหม่ยังไม่เคยใช้มาก่อนเลยในชีวิตนะครับก็มีเจ้าหน้าที่นะครับที่แบบว่ามาคอยให้คำแนะนำว่าตอนนี้ใช้ยังไงโอนถ่ายข้อมูลจากเครื่องเดิมมาเครื่องใหม่ยังไงบ้างก็จะสอนใช้งานเบื้องต้นกันที่บริเวณนี้ไฮไลท์ของโต๊ะโปรดักต์
Genius เนี่ยแม้ว่าจะไม่มีอะไรอยู่แล้ว เหมือนจะไม่มีอะไรเลยแต่ก็ ใช่ครับ เช่นเค ขามี ย แบบว่าเขาซ่อนมายากลเอาไว้ อ่าฮะ ก็คือเราสามารถที่จะเอามือลูบ ตะดัง แล้วมันก็จะนี่มือแค่แบบลอยๆกลางอากาศนะครับที่โผล่ขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นปลั๊ก power outlet ธรรมดาเนี่ยแหละครับแล้วก็จะมีช่องเสียบสายแลนตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดใครแบบได้รู้แล้วว่าแบบมันมีทริคนี้อยู่ก็จะชอบมาเล่นที่ แล้วมันจะ Apple เท่ Store แต่ว่าเราอะเอามือเข้าไม่เคยถูกทางเลยเธอ เราก็จะไม่ค่อยแน่ใจว่าซ้ายหรือขวา ตรงนี้ตรงนี้ มันต้องเป็นซ้ายเสมอป่ะ เนี่ยลองดู โอเค ปึ๊บ ปึ้ง ไม่ เห็น เข้า ปะเห็นปะ ทำไม่ได้ไงคือ ไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ ทำไม่ได้ เหมือนกัน ไปแล้วคือไม่ต้องเอามือกดลงไปใช่ไหมคือแบบว่าเอามือเล่นผ่านอย่าง นี้ นี้ แค่รูปผ่าน เห็นป่ะเราอยากได้แบบนี้ไว้ที่บ้านเธอ น้องไม่เชื่อฟังเราเลยอ่ะ ไปเถอะ ถัดมานะครับก่อนที่เราจะลงไปดูชั้นล่างว่าชั้นใต้ดินมีอะไร ซึ่งพิเศษมากๆเพราะว่าที่สาขาไอคอนสยามไม่มี เราต้องให้ดูอีกอย่างหนึ่งก่อนก็คือตรงนี้เนี่ยมันเป็นชั้นเดียวที่อยู่กับระดับพื้นถนนทั่วๆไปนะครับ Apple Store เนี่ยให้คอนเซ็ปต์ว่าเขาไม่ต้องการให้ผนังของร้านหรือว่าตัวกระจกของร้านเนี่ยมาปิดกั้นให้รู้สึกว่านี่คือในร้านนะนี่คือนอกร้านนะเขาก็เลยออกแบบพื้นหินที่เราเห็นเนี่ยแหละมันจะเป็นลายแล้วก็เป็นเส้นที่ต่อเนื่องออกไปจนถึงนอกร้านสังเกตว่ามันเป็นเส้นเดียวกันที่ออกไปนอกร้านส่วนที่กั้นอยู่เนี่ยก็จะเป็นกระจกใสๆนะครับถ้าเกิดเราดูผ่านๆไปเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันเป็นพื้นเดียวกันเลยให้มีความรู้สึกเหมือนกับไม่แปลกแยกกันระหว่างในกับนอกร้านใช่ป่ะใช่ครับแล้วก็รอบๆตัวร้านทั้งหมดเขาก็จะมีมานั่งเนี่ยถ้าเกิดชั้นนี้ก็จะเป็นมานั่งหินอย่างนี้นะครับอยู่รอบๆวงกลมตรงนี้เลยทั้งอาคารนี้พร้อมกับต้นไม้ที่ให้ความร่มเงากับเราได้บ้างซึ่งก็คือต้นปลูกกระจงนะครับหลายคนก็จะแซวว่าแบบอย่าปลูกใกล้ตัวบ้านอย่าปลูกใกล้ตัวปลูกกระจงอย่าปลูกใกล้ Apple Store แต่ว่านี่ก็ให้ร่มเงา เลยนะครับให้ร่มเงามากแต่อากาศร้อนมากนะครับวันนี้อย่างที่บอกนะครับถ้าเกิดดูจากข้างนอกเนี่ยเราจะคิดว่ามี2ชั้นแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีชั้น3หรือว่าชั้นล่างนะครับที่เราสามารถเดินบันไดวนลงไปได้อีกชั้นหนึ่งครับบันไดที่ลงไปชั้นล่างเนี่ยดีไซน์ไม่ได้เหมือนกันเป๊ะๆกับบันไดที่เชื่อมระหว่างชั้น1กับชั้น2ด้วยนะใช่เพราะว่าไม่มีท้องบันไดให้ต้องโชว์แล้วนะครับก็จะลงมาเป็นแบบนี้ตรงนี้เนี่ยผนังที่รอบๆตรงนี้ผนังหินเนี่ยให้ความรู้สึกเหมือนแบบสตีฟจ็อบส์เทเตอร์มันเป็นสีเดียวกันแล้วก็แบบมันทางลงบันไดคุ้มๆลงมาอย่างนี้เหมือนกันเลยอันนี้จริงๆแล้วบอกเลยนะคะว่าเราลงมาพร้อมๆกันกับทุกคนนะคะไม่ได้เดินลงมาก่อนหน้านี้เลยเนี่ยเพิ่งลงมาเลยอันนี้คือห้องที่มีเป็นครั้งแรกนะครับของร้าน Apple ในไทยก็คือสิ่งที่เรียกว่าบอร์ดรูมสวยมากๆเข้ามาดูข้างในบอร์ดรูมตรงนี้เนี่ยเขาทำเป็นลักษณะกับคล้ายๆเป็นห้องรับรองห้องนั่งเล่นห้องประชุมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขามีไว้จัดเซสชั่นสำหรับผู้ที่มาเจรจาธุรกิจคู่ค้าทางธุรกิจพาร์ทเนอร์ต่างๆdeveloper นักพัฒนานะครับเวลาเขามีเซสชั่นที่แบบต้องการที่จะปรึกษากับเจ้าหน้าที่ของ Apple เนี่ยสามารถนัดแล้วก็จองห้องบอร์ดรูมเนี่ยเข้ามาใช้งานในนี้ได้คืออันนี้ไม่ใช่คนทั่วไปที่จะเดินเข้ามาได้เลยแบบที่ไม่นอนเล่น ไม่นัดไม่ใช่พื้นที่แบบว่าทำงานแต่ต้องมีการนัดกันล่วงหน้านะคะใช่ครับก็ตกแต่งด้วยไม้สบายมากเลยอ่ะแล้วก็มีหน้าจอขนาดใหญ่ตรงนี้ไว้แบบใช้ทำกิจกรรมต่างๆที่ชั้นล่างเนี่ยยังมีห้องลับอีกซึ่งก็คือห้องน้ำมันจะรับอะไรขนาดนั้นนี่เราจะพาไปดูห้องน้ำด้วยจริงๆหรอหลายคนไม่รู้นะว่าแบบใน Apple Store มีห้องน้ำก็จริงเนาะคืออยากมาห้องน้ำที่ Apple Store คืออยากมาขี้ที่นี่สักทีหนึ่งอะไรพูดคำว่าขี้ในคลิปก็จะอยู่ชั้นใต้ดินนะครับสามารถลงมาได้นะครับไปดูห้องน้ำเลยนะจริงๆแล้วเขาเป็นพื้นที่หลายอย่างคือมีพื้นที่นั่งทำงานของพนักงานที่นี่ด้วยนะก็คืออันนี้เราเข้าไม่ได้นี่ห้องน้ำอยู่นี่มีป้ายอยู่นี่โอเคห้องน้ำนะครับไปโอเคก็เป็นห้องน้ำที่แยกออกเป็นห้องแต่ว่าทุกห้องน้ำเนี่ยคือไม่ได้แยกเพศเป็นสไตล์ของ Apple ไงไม่ได้แยกเพศนะครับก็สามารถที่จะเข้าใช้บริการได้เลยโหนี่เหรอห้องน้ำ Apple โอ้โหเฮ้ยก๊อกน้ำกับที่เป่ามือไดสันนะบอกเลยนี่สปินนายนะคะก็ยังสามารถที่จะหาจุดรีวิวของห้องน้ำได้ซึ่งก็คือก๊อกน้ำนั่นเองค่ะใช่ครับไม่ธรรมดานะครับใครปวดห้องน้ำแล้วก็อยู่ใกล้ๆ Apple ลองมาใช้เราชี้เป้าให้แล้วนะครับว่าอยู่ชั้นใต้ดินนะครับมาถึงเดินด้วยความมั่นใจลงบันไดวนมาเจ๋งอ่ะมาถึงก็ซื้อของก็ด้วยนะอันนี้ก็เป็นการพาทัวร์ร้านเบื้องต้นก่อนเรียกว่าเป็นวันพรีวิวนะครับให้ทุกคนได้เห็นกันก่อนที่ร้านนี้เนี่ยจะเปิดอย่างเป็นทางการครั้งแรกในวันศุกร์ที่31กรกฎาคมที่จะถึงนี้แล้ว Apple Store Central World นะคะถือเป็นสาขาที่4ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็สาขาที่511ของโลกด้วยใช่ครับมีความ international มากๆที่สาขานี้เพราะว่าเขาเห็นแล้วว่าจริงๆแล้วใจกลางตรงนี้เนี่ยมีนักท่องเที่ยวมากมายนะครับแม้ว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะนักท่องเที่ยวต่างชาติน้อยหน่อยแต่ว่า
พนักงานเจ้าหน้าที่ที่ประจำอยู่ที่นี่เนี่ยสามารถที่จะพูดภาษาต่างๆ รวมกันได้มากถึง 17 ภาษาอันนี้เป็นเรื่องที่แบบน่าทึ่งมากๆที่เขาเตรียมเรื่องนี้ไว้เดินเข้ามาก็สามารถที่จะ request ได้ว่าต้องการภาษาไหนดูคลิปนี้เสร็จแล้วนะคะถ้าหากว่าต้องการจะมาด้วยตัวเองต้องทำยังไงบ้างสาขานี้เนี่ยเราบอกหลายครั้งแล้วนะครับว่าเปิดครั้งแรกวันศุกร์ที่ 31 กรกฎาคมนี้ 10 โมงเช้าแต่ว่าอย่ามาต่อคิวเพราะว่าวันศุกร์วันเดียวนี่แหละเฉพาะวันเปิดร้านนะครับเขาสงวนให้เฉพาะคนที่จองคิวล่วงหน้าผ่านทางออนไลน์ที่ apple.com/th/centralworld เท่านั้นซึ่งทุกรอบเต็มหมดแล้วเต็มเกลี้ยงเต็มแบบรวดเร็วมากๆนะครับเพราะว่าแฟนๆ Apple ของเมืองไทยก็เหนียวแน่นมากๆทันทีที่เขาเปิดจองกันเนี่ยเมื่อเช้านี้เองก่อนที่เราจะมาเริ่มถ่ายกันเนี่ยแป๊บเดียวเองนะครับก็เต็มไปหมดเลยทุกรอบนะครับดังนั้นรอบแรกที่ Public คนที่ไม่ได้จองล่วงหน้าจะเข้ามาได้ก็คือวันเสาร์ที่ 1 สิงหาคมนั่นเองครับแต่ว่าเนื่องจากมาตรการ Social Distancing ในตอนนี้เนี่ยก็ไม่ได้แปลว่ามาวันเสาร์แล้วจะสามารถเข้าได้เลยเนาะก็จะต้องมาต่อคิวแล้วเขาก็จะมีจำนวนจำกัดว่าเข้าไปในร้านได้พร้อมๆกันกี่คนก็จะเข้มงวดเรื่องนี้มากๆนะครับเพราะใช้มาตรฐานเดียวกันกับร้าน Apple ทั่วโลกเลยก็คือทุกคนจะต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาเว้นระยะห่างมีการนับจำนวนคนเข้าร้านนะครับว่าเขาจำกัดว่าในร้านเนี่ยมีจำนวนคนไม่เกินกี่คนคือมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่แล้วดังนั้นถ้าเกิดใครมาในช่วงแรกๆอย่าว่าแต่วันเสาร์นี้เลยคิดว่าในช่วง1 เดือนแรกเนี่ยคนจะต้องแบบมากันเยอะแล้วก็ยังเป็นช่วงที่มาตรการนี้ยังเข้มข้นอยู่ก็อาจจะต้องมีการต่อคิวหน้าร้านกันเสียหน่อยการต่อคิวหน้าร้านก็ต้องต่อคิวห่างกันอีกพอสมควรเหมือนกันใช่แล้วจริงๆอากาศก็ค่อนข้างร้อนด้วยเนาะเราว่าอาจจะแบบว่าถ้าแวะผ่านมาก็ถ่ายรูปข้างนอกหรือแต่ถ้าใครเป็นลูกค้าที่ต้องการที่จะมีนัดหมายกับ Genius หรือว่าจะเข้ามาพูดคุยอะไรเนี่ยก็สามารถที่จะนัดไว้ก่อนล่วงหน้าได้นัดล่วงหน้าได้เลยผ่านทางเว็บไซต์หรือว่าซื้อของเราเลือกที่จะมารับสาขานี้อันนี้ไม่ต้องต่อคิวอันนี้เลือกเวลาได้ล่วงหน้าเลยแล้วคือคนจะเป็นอย่างนี้เหรอโอเคฉันจะซื้อ iPhone สักเครื่องนึงเพื่อที่ฉันจะได้เข้าร้านนี้อะไรอย่างเงี้ยหรอก็เลือกซื้อสายชาร์จอะไรสักเส้นหนึ่งเพื่อจะมาดูร้านนี้ก็ได้และนี่ก็คือการพาทัวร์ร้านนะครับในวันแรกของพวกเรานะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายค่ะ